ครับขออนุญาตสวัสดีเพื่อนๆใน Facebook ไลน์นะครับของกระผมประวิตร เพิ่มเริกเรือเตลสราทเวเน็กซ์เรกิโดกอฟนะครับ Facebook ไลน์ประจำค่ำคืนวันนี้วันที่21นะครับเดือนกันยายนพุทธศักราช2565นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกท่านีนะครับที่เข้าติดตามรับชมเรื่องราวใน Facebook ไลน์ของกระผมมาเป็นเวลายาวนานเราจะมากบ้างน้อยบ้างก็ไม่เป็นไรยังไงก็ขอบคุณสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับที่นี่วันนี้ก็ตำท่าว่าครึ้มมาหลายรอบแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ตก ยังไงก็ขอขอบคุณตั้งขวัญใจทุ่มเงินเนาะขอบคุณหลายๆท่านที่เข้าติดตามเข้ามาแล้วในค่ำคืนวันนี้นะครับวันนี้จะได้นำเสนอเรื่องราวของพายุต่างๆที่เดินทางเข้ามาในมหาสมุทรแปซิฟิกวันนี้นันมาดอนที่เข้าไปถล่มญี่ปุ่นเมื่อ2-3 วันที่แล้วก็วันนี้ก็จบสิ้นกระบวนการคือได้หายไปจากแผนที่เส้นทางพายุแล้วนะครับและก็ยังไม่มีพายุใดๆนะครับที่จะก่อเกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกที่จะต่อเนื่องมาจากนันมาดอนนั้นยังไม่มีนะครับตอนนี้ก็มีก่อตัวอยู่บ้างเล็กน้อยมีอยู่ มีอยู่ลูกกำลังก่อตัวอยู่แต่นะไม่แน่ใจว่ามันจะเริ่มเพิ่มความรุนแรงขึ้นไปเท่าไหร่นะครับเมื่อไหร่นะครับก็ยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรดังนั้นก็คงไม่ต้องกังวลและห่วงใยเรื่องพายุชุดใหม่ที่จะเข้ามาแล้วณเวลานี้ความหนาวเย็นจากประเทศจีนเริ่มพัดปกคลุมกดดันลงมาทางด้านล่างแล้วนะครับก็อาจจะพี่น้องทางประเทศลาวทางเวียดนามทางพม่าตอนบนหรือเพียงไม่กระทั่งพี่น้องต่างภาคเหนือของเราคงจะได้เริ่มสัมผัสอากาศหนาวเย็นบ้างแล้วนะครับนี่ขณะนี้วันที่21ก็ปลายเดือนกันยายนแล้วนะครับต้นเดือนตุลาคมนั้นความหนาวเย็นก็น่าจะเดินทางเข้ามาต่างลาวต่างพม่าต่างเวียดนามนะครับ ก็นี่คือการหมดโอกาสที่จะเติมน้ำในเขื่อนต่างๆของภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเพราะหลังจากนี้ไปความหนาวเย็นได้เข้ามาแล้วปกคลุมและกดดันให้ฝนตกด้านล่างมากขึ้นนะครับก็คือฝนจะไปตกทางภาคกลางตอนล่างแล้วก็ลงไปทางภาคใต้นะครับนี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในสภาพอากาศต่อจากนี้ไปนะครับสำหรับการคาดหมายในอากาศใน7วันข้างหน้าในกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้การคาดหมายไว้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนนะครับแผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวตอนบนประเทศเวียดนามตอนบนส่งผลทำให้ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านทางภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับรวมภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางนะครับตลอดช่วงลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออก ข้อนี้ก็หมายความว่าใน7วันข้างหน้านะครับสถานการณ์ความหนาวเย็นด้วยความกดอากาศสูงนะครับมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนก็ทำท่าจะลงมาแล้วจริงๆนะครับ ก็คงทำให้มีฝนตกอยู่นะครับทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ก็เข้าใจว่าคือมันเป็นฝนฤดูหนาวเขาตกไม่มากตกไปตามอากาศอุณหภูมิลดลงให้หนาวเย็นนะครับยิ่งวันนี้ฝนตกคืนนี้ก็คงจะหนาวหรือไม่ก็ร้อนขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็ฝนตกแล้วก็เย็นอากาศลดอุณหภูมิลงไปประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันนี้นะครับดาวส่วนกว่างส่วนพายุที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกนันมาดอนนะครับที่เดินทางเข้าถล่มในญี่ปุ่นเมื่อหลายวันที่แล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานก็ยังอยู่นะครับวันนี้ปรากฏว่าพายุลูกนี้นะครับก็ได้สลายตัวไปแล้วนะครับก็คงน่าจะเป็นdepression ธรรมดาเป็นกว่าอากาศหนาวเย็นธรรมดาแล้วก็คงจะเคลื่อนตัวนะ ก็คือหมดสภาพนะครับหมดสภาพคือไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่แล้วในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแต่ดูภาพนิดหนึ่งนะครับ
เมื่อวานนั้นเราจะเห็นว่านนบดลนะครับซึ่งอยู่ที่นี่นะครับเมื่อวานนั้นก็เข้าไปถล่มในญี่ปุ่นในโตเกียวนะครับที่เกิดขึ้นที่นี่แล้วก็เข้ามานนบดลนั้นเข้ามาเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นพายุที่ร้ายแรงนะครับแต่เนื่องจากสภาพอากาศที่เป็นใจและโอกาสเหมาะอากาศมันเข้ามาเหมาะเจาะกันพอดีนะครับก็ทำให้ความเขาเข้าไปถล่มในญี่ปุ่น ก็เสียหายพอสมควรนะครับนั่นคือเรื่องราวแต่วันนี้นะครับท่านจะเห็นว่าในภาพวันนี้ก็ยังไม่มีการลงเรื่องราวของเส้นทางพายุเลยนะครับเพราะถ้าไม่เกิดขึ้นนะครับถ้ายังไม่เกิดขึ้นแก่ความกดอากาศต่ำความกดอะไรต่างๆที่หมุนอยู่เขาก็ยังไม่ลงให้เห็นนะครับแต่ว่าพอนัดท่านดูในสำนักหลายจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าก็มีการคาดการณ์นั่นแหละว่าอาจจะมีพายุแถวนี้อะไรต่างๆนานาถ้าลักษณะนี้เราก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับไม่ต้องไปกังวลอย่างยิ่งถึงอย่างไรก็ตามถ้ายังไม่เห็นเส้นพายุจากแผนที่นี้ข้อนั่นแปลว่ายังอยู่โศบนิ่งอยู่นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรใดๆเกิดขึ้นก็อาจจะมีฝนบ้างนะครับในตามเขาเรียกว่าตามพื้นตามฤดูกาลนะครับถ้าหน้าฝนก็ต้องมีฝนณขณะนี้ก็มีพายุที่ก่อตัวอยู่นะครับในมหาสมุทรแปซิฟิกก็คือตัวนี้นะครับก็ยังไม่สามารถจะยืนยันได้ว่าจะเกิดขึ้นแล้วขยายตัวหรือเพิ่มกำลังแรงนะครับแต่ถ้าการคาดการณ์นั้นก็เข้าใจว่าพายุลูกนี้ถ้าเกิดขึ้นก็จะมุ่งหน้าไปสู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่ได้มุ่งหน้ากลับเข้ามาทางมะนิลาหรือทางเวียดนามอ่าวตังเขียทะเลจีนใต้อ่าวไทยอะไรพวกนี้ไม่ได้มานะครับก็วันนี้เราจึงเห็นการประเมินสถานการณ์น้ำในประเทศไทยนะครับผมก็ดูว่า ก็คาดการณ์ไว้แล้วครับว่าวันนี้ว่าอย่างน้อยก็ผมเห็นหลายเขื่อนนะครับว่าตำต้าน้ำจะล้นแต่สุดท้ายปลายทางแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะล้นนะครับเพราะว่าถ้าเขื่อนเล็กๆนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาต้องมันล้นแล้วก็ต้องปล่อยตามสปิลเวย์ไปนะครับในวันที่ฝนตกเพิ่มน้ำมากขึ้นนะครับแต่วันนี้ถ้าเดี๋ยวผมรอสัญญาณแป๊บหนึ่ง ถ้าเราดูวันนี้เขื่อนป่าจักชลสิทธิ์นะครับซึ่งบรรจุน้ำได้960 ล้านซึ่งได้ติดตามกันมาทุกค่ำคืนนะครับและก็หลายปีต่อเนื่องในวันที่ฝนตกมากน้ำมาจากเพชรบูรณ์มากน้ำมากในเขื่อนป่าจักชลสิทธิ์แล้วปล่อยลงมาน้ำท่วมในสระบุรีอะไรก็ตามแต่นะอันนี้เราก็ได้ติดตามเรื่องราวมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็วิเคราะห์เจาะลึกไปว่าเขื่อนป่าจักชลสิทธิ์นะครับซึ่งลักษณะของเขื่อนป่าจักชลสิทธิ์นั้นก็คือเขื่อนที่ดักน้ำในขวางขั้นแม่น้ำป่าสักที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีและอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับในลุ่มน้ำป่าจักที่เดินทางมาจากต่างภาคเหนือผ่านเพชรบูรณ์ผ่านลพบุรีผ่านสระบุรีมุ่งหน้าไปอยุธยาลงในน้ำเจ้าพระยานะครับเขื่อนป่าจักชลสิทธิ์นั้นก็ด้วยสายพระเนตรยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9พระองค์ได้พระราชทานเขื่อนนี้มาเพื่อดักน้ำในวันที่น้ำมากก็ดักน้ำไว้แล้วค่อยปล่อยน้ำลงไปในเจ้าพระยาจะได้ไม่ไปท่วมกรุงเทพหรือในวันที่น้ำน้อยก็สามารถเติมน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้ไปผลักดันน้ำเก็บมาต่างๆนะครับนี่คือหน้าที่หลักของเขื่อนป่าจักชลสิทธิ์นะครับเขื่อนป่าจักชลสิทธิ์พอถ้าฝนมันตกเยอะและทางเหนือก็น้ำเยอะน้ำอยู่ใต้ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดนะครับทางภาคเหนือทางนครสวรรค์ลงมาน้ำเยอะการบริหารจัดการของเขื่อนเจ้าพระยาก็มากขึ้นดังนั้นเขาจึงดักไว้นะครับเขื่อนป่าจักชลสิทธิ์ก็จะไม่ปล่อยน้ำก็ขอบคุณคุณขวัญใจทุบุญเนาะขอบคุณคุณแววตาพวกกระจรแฮปปี้เบิร์ธเดย์ทูยูวันเกิดเมื่อวานนะวันซื่นสบายดีนะครับก็น่าจะหนาวแล้วนะที่วังคาทะนะครับวันนี้เขื่อนป่าจักชลสิทธิ์ข้าว160 ล้านลูกบาศก์เมตรข้อปรากฏว่าปีที่แล้วทั้งปีเก็บน้ำได้แค่404 ล้านลูกบาศก์เมตรตอนนั้นปล่อยทิ้งหมดนะครับวันนี้
เก็บน้ำได้41ล้าน41%ก็คือ389ล้านลูกบาศก์เมตรข้อหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขื่อนป่าสักจรจิตนั้นยังบรรจุน้ำได้อีก580ล้านนะครับอีก580ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ด้วยภารกิจของเขื่อนป่าสักจรจิตที่คาดการณ์ว่าหลังจากที่พายุนันมดอนได้ผ่านไปนะครับหรือพายุหมุยฟ้าได้ผ่านไปต่างๆแล้วก็คิดว่าพายุลูกต่อไปจะมามากเลยต้องปล่อยน้ำเขื่อนป่าสักออกไปก่อนปล่อยน้ำเขื่อนป่าสักไปวันที่น้ำมา33ล้านก็ปล่อยไป34ล้านวันที่น้ำมา30ล้านก็ปล่อยไป31ล้านข้อทยอยปล่อยลงมาเพื่อไม่ให้ปล่อยมากทีเดียวถึง50ล้านมันจะท่วมพี่น้องในจังหวัดลพบุรีและสระบุรีนะครับวันนี้ปรากฏว่าปล่อยกันไปพยายามตำเขื่อนให้เหลือครึ่งหนึ่งข้อแล้วลดลงเหลือ31%นะครับเมื่อในสัปดาห์ที่แล้ววันนี้ก็ท่าทางจะตกใจแล้วล่ะว่าสงสัยน้ำไม่มาสงสัยพายุจะไม่เข้าแล้วก็เลยต้องพยายามเก็บน้ำเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้เกินป่าสักจรจิตเก็บน้ำอยู่ที่389ล้านลูกบาศก์เมตร41%ยังไม่ถึงครึ่งเขื่อนเลยดังนั้นใครไปที่เขื่อนป่าสักจรจิตก็ไม่ต้องตกใจน้ำยังไม่ถึงครึ่งเขื่อนนะครับตั้งที่ฝนตกถล่มทลายน้ำลงมาจากเพชรบูรณ์ถล่มทลายแต่ก็ต้องการทำเขื่อนให้มีพื้นที่ว่างไว้นะครับสำหรับการรอรับพายุลูกใหม่ที่เข้ามาวันนี้ดูท่าทางอาการไม่ค่อยดีแล้วว่าพายุที่ผ่านมาหลังจากนันมาดอนเข้าไปถล่มญี่ปุ่นแล้วมันไม่มีพายุอะไรที่เกิดขึ้นส่งสัญญาณว่าน้ำฝนจะนำพาฝนมาตกหนักในเขตภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งภาคกลางนะครับข้อดังนั้นวันนี้เขื่อนป่าสักจรจิตก็ปรับแผนดูสภาพนะผมดูตัวเลขผมรู้เลยว่าปรับแผนแน่นอนเพราะวันนี้เขื่อนน้ำเข้ามา23ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ตามวันก่อนหน้านี้แต่เข้ามา23ล้านหรือ28ล้านต้องปล่อย29ล้านถ้าเข้ามา23ต้องปล่อย25ล้านเพื่อทำเขื่อนให้มีน้ำน้อยลงมาวันนี้น้ำมา23ล้านน้ำมา23ล้านไม่กล้าปล่อยแล้วปล่อยแค่17ล้านก็ถึงคักไป6ล้าน เพื่อสะสมน้ำไม่เข้ามาถึงจุดครึ่งเขื่อนนะครับเพราะถ้าหลังจากนี้ไปนะครับในสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่มีฝนจะตกหนักนะครับพายุจะเข้ามาในตายฝนตกหนักทำให้เกิดฝนตกหนักในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้น้ำลงมาในเขื่อนในแม่น้ำป่าสักมากแล้วลงมาเติมในเขื่อนป่าสักจรจิตได้มากนะวันนี้ก็ทำท่าจะตกใจแล้วว่าพายุไม่มีเลยนะครับข้อเขื่อนป่าสักเริ่มสะสมน้ำใหม่นะเริ่มสะสมน้ำใหม่ก็วันนี้ได้389พรุ่งนี้ก็ถ้าเข้ามา23ก็อาจจะปล่อยสัก15-16ก็ได้นะครับก็เพื่อสะสมน้ำไปขึ้นมาสักครึ่งเขื่อนก่อนเพื่อความสบายใจนะไม่งั้นแล้วแต่ถ้าอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับถ้ายังฝืนปล่อยน้ำลักษณะน้ำเข้ามาเท่านี้เดี๋ยวปล่อยเพื่อทำเขื่อนให้ว่างไว้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งไม่ถึง50%ของการจัดเก็บน้ำนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าฝนไม่ตกอีกเลยนะครับในอีก2สัปดาห์ข้างหน้านี้เขื่อนป่าสักเก็บน้ำได้ไม่ถึงครึ่งเขื่อนนะครับแล้วชะตากรรมจะเกิดขึ้นในหน้าแล้งที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคขาดแคลนน้ำในเรื่องของการทำการเกษตรนะครับในใต้เขื่อนป่าสักจรจิตทั้งหมดนะครับนั่นคือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นอันนี้ไม่มีหลักฐานหรือว่าล่องลอยในปี2562-63ก็เช่นกันลักษณะการปล่อยน้ำทิ้งอย่างนี้เพื่อทำเขื่อนให้ว่างและเพื่อรอรับพายุลูกใหม่ในช่วงปลายเดือนกันยาและตุลาคมปรากฏว่าพายุที่เข้ามาทีหลังนั้นมันไม่เข้ามาถึงฝั่งเวียดนามมันไม่ส่งผลให้ฝนตกในภาคเหนือมากไม่ส่งผลให้ฝนตกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือแม้กระทั่งในเขมรและเวียดนามนะครับเข้ามาครึ่งทางมาเจออากาศหนาวเย็นที่ลงมาจากประเทศจีนอย่างรวดเร็วกว่ากำหนดทำให้สลายตัวหมดเลยเขื่อนป่าสักจรจิตจึงเก็บน้ำได้แค่100 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรต้องใช้ไปตลอดฤดูกาลจนเหลือน้ำในเขื่อนแค่3 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นซึ่งเป็นเรื่องที่คิดว่าการบริหารผมคิดว่าเป็นการบริหารที่ผิดพลาดอย่างมโหฬารในครั้งนั้นนะครับใน2-3 ปีที่ผ่านมาต้องแม่ค้าก็ต้องไปขายก๋วยเตี๋ยวต้องไปจัดงานกิจกรรมในพื้นที่ห่างเก็บน้ำที่
น้ำเคยท่วมขังอยู่มาเป็นเวลานานนะครับแห้งหมดไม่เหลือไปดูนี่เห็นในทุ่งหญ้าเหมือนมีหนองน้ำหนองหนึ่งไม่ใช่ลักษณะของเขื่อนที่เก็บน้ำได้เข้า160 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยมีน้ำอยู่แค่3 ล้านลูกบาศก์เมตรท่านคิดดูวัวควายแล้วก็เหมือนมุนห้วยเล็กๆห้วยหนึ่งเท่านั้นเองนะครับนั่นคือการปล่อยน้ำในครั้งนั้นปล่อยน้ำในช่วงปลายเดือนกันยายนและต้นเดือนตุลาคมไปอย่างมากเพราะคิดว่าพายุลูกสำคัญจะเข้ามาอีก2 ลูกในต้นเดือนตุลาคมแล้วจะได้เก็บน้ำไว้เต็มเขื่อนปรากฏว่าพายุสลายตัวหมดนะเที่ยวนี้ปีนี้ก็เช่นกันแนวทางเหมือนจะคล้ายๆกันนะครับเพราะพายุนอร์มาดอนผ่านไปปุ๊บมันจะต้องมีพายุเกิดขึ้น1 2 3มานันมาดอนนั้นเป็นลูกที่14เขาคาดว่าพายุจะมีถึง19 ลูกเขาเหลืออีก5 ลูกที่จะเดินทางเข้ามาวันนี้ไม่มีสักลูกเขาอาจจะมี2 3 ลูกแล้วมันก็เล็กๆทีนี้อากาศหนาวเย็นมาก็สลายตัวเขาไม่สามารถทำให้ฝนตกได้เลยนะครับอันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในลุ่มเขื่อนป่าสักจุลสิทธิ์นะครับมาลุ้นกันต่อไปว่าหลังจากที่เขื่อนป่าสักจุลสิทธิ์พยายามทำพื้นที่ให้ว่างเหลือ 41% เหลือ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหลือ 41% ในวันนี้จะสามารถใน2 สัปดาห์ที่เหลือคือในสัปดาห์ปลายเดือนกันยายนและสัปดาห์ต้นเดือนตุลาคมเขื่อนป่าสักจะสามารถเรียกเอาน้ำมาเก็บไว้ได้ใกล้ๆเต็มเขื่อนหรือไม่อย่างไรนะครับมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันว่าสามารถทำได้ไหมมาลุ้นกันว่าพายุที่จะเข้ามานั้นจะเข้ามาเติมน้ำในเขื่อนป่าสักจุลสิทธิ์ได้หรือไม่นะครับแต่ผมคาดว่าไม่น่าจะทันการแล้วณเวลานี้ถ้ายังปล่อยน้ำวันนี้มา23ปล่อย17 ล้านอย่างนี้วันนี้ผมแนวทางวันนี้เขื่อนป่าสักจุลสิทธิ์ควรจะสะสมน้ำไม่ได้สัก 60%ถ้าฉุกเฉินมาพายุชุดใหม่เข้ามาเขายังมีพื้นที่ว่างในการเก็บน้ำอีก300 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรแล้วเขาเริ่มปล่อยน้ำมาสามารถปล่อยน้ำมาได้วันนั้น20 กว่าล้านโดยไม่ท่วมใครเลยนะครับปล่อยมาวันละ29 ล้าน30 ล้านไม่ท่วมใครเลยก็แค่เสมอปริมคันคลองตอนนั้นเองนะครับนี่คือ เขาคาดการณ์มาลุ้นกันต่อไปในสัปดาห์หน้าน่าจะรู้ผลนะครับในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนะถ้าเราดูในสถานการณ์น้ำในแหล่งอื่นๆนะครับวันนี้เหลือเวลาอีก42 วันกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีฤดูฝนนั้น184 วันวันนี้เหลือ142 วันเท่านั้นเลยนะครับแต่ถ้าเราดูพื้นที่โดยความเป็นจริงแล้วฝนจะหมดในเขตภาคกลางและภาคตะวันออกหรือภาคเหนือนั้นก็ในช่วงประมาณกลางเดือนตุลาคมเมื่อวันที่อากาศหนาวเริ่มเข้ามาฝนก็จะไม่ตกอีกแล้วหรือตกก็ตกไม่มากฝนฤดูหนาวไม่สามารถเก็บน้ำได้มากมายนะครับแล้วอากาศหนาวจะกดดันให้ฝนไปตกทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับเราจะเห็นน้ำท่วมในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและธันวาคมในภาคใต้ของประเทศไทยเพราะความหนาวเย็นดันลงไปให้กดอากาศกดพายุทุกลูกให้เกิดขึ้นแล้วไปตกหนักในภาคใต้นะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือณวันนี้ถ้าเราดูโดยภาพรวมแล้วก็ปีนี้ก็ฝนตกมาตั้งแต่ปีใหม่2565วันนี้ก็มาปลายปีแล้วก็ฝนยังไม่หยุดเลยนะทำให้เราได้น้ำพอสมควรที่มากทีเดียวนะครับในเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากนั้นปีที่แล้วเก็บน้ำเขื่อนที่นี่เก็บน้ำได้ 13,462 ล้านลูกบาศก์เมตร 13,462 ล้านลูกบาศก์เมตรปีที่แล้วตั้งปีนะครับฝนตกน้อยมากเก็บได้แค่ 5,548 ล้านปีนี้ก็ถือว่าได้อย่างเยี่ยมยอดนะครับปีนี้ได้มาถึง 8,341 ล้านลูกบาศก์เมตร 62% แล้วนะครับเขื่อนสิริกิติ์ปีแล้วที่อุตรดิตถ์นั้นข้าว 1,510 ล้านลูกบาศก์เมตรที่สามารถบรรจุน้ำได้ในไว้ใช้ในหน้าแล้งนะวันนี้ปีที่แล้วเก็บได้ 3,900 กว่าล้านไม่ถึง 4,000 ล้านเลยนะจากข้าว 1,500 กว่าล้านที่จุได้เก็บได้ไม่ถึงครึ่งเขื่อนนะแต่วันนี้เขื่อนสิริกิติ์นั้นเราเก็บได้62%แล้วเช่นกันก็คือ 5,901 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับข้อหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าพี่น้องจะเป็นเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแม่ฮัดเขื่อนขิวลมเขื่อน
แม่กวงนะครับเขื่อนอ่าเขื่อนคิวคอหมาเขื่อนแควน้อยอะไรต่างๆในลุ่มแม่น้ำภาคเหนือที่ส่งผลลงมาในพิงวังยมน่านแล้วก็ลงมาในเจ้าพระยาที่นครสวรรค์วันนี้เขื่อนเหล่านี้นะครับซึ่งทั้งหมด 24,825 ล้านลูกบาศก์เมตรที่สามารถเก็บน้ำไว้ได้ใช้ได้ในหน้าแล้งวันนี้ก็เก็บไปได้เยอะแล้วนะครับก็คือได้ 15,600 กว่าล้านก็คือ63%นะครับอันนี้ก็คือหายห่วงไปได้เลยว่าพี่น้องที่อยู่ในลุ่มน้ำปิงวังยมน่านต่างภาคเหนือก็สบายใจได้นะครับว่าพี่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาต่างก็มีน้ำเพียงพอสำหรับการใช้ในหน้าแล้ง2566 จากมกราคมถึงมิถุนายน 2566 นะครับนั่นคือเรื่องราวของสถานการณ์น้ำในภาคเหนือนะครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรามีเขื่อนเล็กเขื่อนน้อยเขื่อนลำนางรองเขื่อนห้วยแถลงเขื่อนจุฬาภรณ์เขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนสิรินธรต่างๆนะครับที่นี่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะเขาเก็บน้ำได้เขื่อนต่างๆสามารถเก็บน้ำได้ 8,368 ล้านปีที่แล้วก็ได้ครึ่งเดียวคือได้ครึ่งเขื่อนรวมแล้วได้ปริมาณน้ำแค่ครึ่งเดียวคือ 4,000 กว่าแต่วันนี้ได้มาถึง 6,000 กว่าแล้ว 74%ดังนั้นพี่น้องที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็สบายใจได้นะครับปีนี้ท่านมีน้ำใช้ถึง 74%กับพื้นที่ของการจัดเก็บน้ำนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางนั้นก็คือตั้งแต่เขื่อนป่าตรักยอดติดเขื่อนกระเสียวเขื่อนทับเสลาเขื่อนเขื่อนเจ้าพระยาอะไรก็ตามแต่เนาะที่นี่เก็บน้ำไว้ได้ 1,419 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็เก็บได้แล้วตอนนี้733 ล้านนะ52%แค่นั้นเองเกินครึ่งไปนิดเดียวนะโดยเป้าหมายอยู่ที่เขื่อนป่าตรักจุลสิทธิ์ต้องเก็บไปได้ 50% เป็นอย่างน้อยหรือ50 60 70%มันจึงจะช่วยทุเลาเบาบางในเรื่องของภาวะขาดแคลนน้ำในหน้าแล้งปี 2566 ได้นะครับส่วนภาคตะวันตกภาคตะวันตกที่กาญจนบุรีด้วยเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์2 เขื่อนนี้เก็บน้ำได้ทั้งหมด 20,000 พื้นที่ของการจัดเก็บน้ำทั้งหมด 26,605 ล้านลูกบาศก์เมตรปีที่แล้วเก็บตั้งปีนะครับก็ได้แค่ 20,000 ล้านก็คือไม่เต็มเขื่อนทั้ง2 เขื่อนนะครับปีนี้ก็เดินทางมาได้ดีขึ้นนะครับก็ได้น้ำแล้วเขื่อน 76% ของเขื่อนนี้นะครับ 76% แล้วนะครับดังนั้นเขื่อนศรีนครินทร์ได้ 81% เขื่อนวชิรลงกรณ์ที่อำเภอทองผาภูมินั้นเก็บน้ำได้ 66% ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับยังเก็บได้เยอะยังเก็บได้อีก 2,000 ล้านนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ในเขตภาคตะวันตกก็คือเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนวชิรลงกรณ์ที่เก็บน้ำได้ 26,000 ล้านวันนี้เก็บน้ำได้ 20,000 ล้านแล้วนะครับดังนั้นในลุ่มแม่น้ำแม่กลองทั้งหมดกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสุพรรณบุรี สมุทรสงครามอะไรเพชรบุรีในบางส่วนนี่ก็คงสบายใจได้ในลุ่มแม่น้ำแม่กลองสำหรับในหน้าแล้งปีหน้าก็คงได้ทำการเกษตรหรือทำการทำนาปลังทำอะไรต่างๆที่ใช้น้ำเยอะๆได้แน่นอนนะครับไม่กัดสนแน่นี่คือ 4-5 ลุ่มน้ำทั้งหมดครอบคลุมทุกภูมิภาคแล้วว่าวันนี้เรามีน้ำเพียงพอแน่นอนในหน้าแล้งปีนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรรมเกษตรกรทั้งหลายก็คงมีโอกาสได้นะครับได้ทำนาปรังได้ทำอะไรกันต่างๆก็ครบถ้วนกระบวนการนะก็ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลเกษตรกรทั้งหลายก็ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะปล่อยน้ำให้เราทำนาหรือไม่อย่างไรเพราะวันนี้ทั้งหมดมีน้ำเต็มพิกัดหมดเลยนะครับผมไม่เรียนให้ดูไว้ทราบแล้วว่าขอบคุณคุณหมอสมจิตด้วยนะครับนึกว่าไม่มาวันนี้ผมมาเร็วนะคุณหมอ นะครับวันนี้เราจะเห็นว่าเราเห็นตรงนี้นะครับก็คือในฤดูกาลนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาเขาคาดการณ์ว่าเราจะมีวันสำหรับจำนวน184วันสำหรับฤดูกาลหน้าฝนนะครับณขณะนี้ฤดูฝนเราเหลือแค่41วันเท่านั้นนะครับเรากำลังจะเดินทางสู่
เปลี่ยนฤดูกาลเป็นฤดูหนาวแล้วนะครับโดยทุกปีที่ผ่านมาได้เกิดหลักๆนะครับที่ใช้น้ำในหน้าแล้งนั้นจะต้องเก็บน้ำไว้ได้ถึงให้ได้ 12,000 ล้านลูกบาศก์เมตรมันจึงจะพอเพียงสำหรับการใช้น้ำในฤดูกาลหน้าแล้งของปีต่อไปนะครับอันนี้คือปี 2565 แล้วตั้งในหน้าแล้ง 2566 จากมกราคมไปถึงมิถุนายนเราต้องควรจะมีน้ำถึง 12,000 ล้านลูกบาศก์เมตรในเขื่อนต่างๆนะครับวันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีว่าปีนี้ดีกว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับจาก 12,000 ล้านที่เราควรจะมีตอนนี้เรามีถึง 8,634 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วนะครับในเขื่อนหลักๆ4เขื่อนหลักของประเทศเขื่อนพุ้ยพลเขื่อนเศรษฐกิจเขื่อนวชิรางกรเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ 8,634 ล้านเรายังต้องการน้ำที่จะมาเติมใน4เขื่อนหลักนี่อีก 3,366 ล้านนะครับก็ยังรับน้ำได้อีกสบายๆนะครับฝนมาอีกสัก2ลูกพายุมาอีกสัก3ลูกก็ยังรับน้ำได้นะครับถ้าตกเหนือเขื่อนนะครับนี่คือเรื่องราวสำหรับสถานการณ์น้ำก็มาว่ากันทุกคืนติดตามกันทุกคืนนะครับเพราะวันนี้มันกำลังจะเปลี่ยนฤดูกาลนะครับกำลังข้ามผ่านฤดูฝนข้ามผ่านไปฤดูหนาวก็ตาภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางก็คงจะอีกในสัปกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับก็ขาดหนาวเย็นก็คงจะเริ่มออกอาการได้แล้วครับต้นเดือนตุลาคมนะนั่นคือเป็นเรื่องราวนั้นสำหรับวันนี้น้ำสถานการณ์น้ำและสถานการณ์สภาพอากาศต่างๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูเรื่องราวของสถานการณ์พายุนะครับที่เกิดขึ้นในเวิลด์โฟรัมในหลงวายก็อย่างใจหายใจคว่ำอย่างที่บอกแล้วเมื่อวานนั้นก็เป็นดินไหวในเม็กซิโก 7.5 เมกะจูดนะครับวันที่โน้น2-3 วันที่แล้วก็เกิดแผ่นดินไหวในไต้หวันก็ 7.2 ก็ถล่มทลายบ้านเรือนสิ่งข้าวของสิ่งก่อสร้างต่างก็ถล่มทลายนะครับวันนี้ก็ให้ดูเรื่องราวของวันนี้ที่เปอร์โตริโกนะครับฟาร์มกล้วยเสียหายอย่างหนักนะครับหลังจากที่พายุเฮอริเคนนะครับฟิโอน่านะครับพัดถล่มในวันที่ 19 ที่ผ่านมานะครับกล้วยเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของเปอร์โตริโกนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพประทิศนะครับในเวิลด์โฟรัมในหลงไว้คือมันราบเป็นหน้ากรองจริงๆนะนี่คือสถานการณ์ในเปอร์โตริโกนะครับหลังจากที่พายุคือเฮอริเคนนั้นมันสำคัญมันไปที่ไหนก็ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นต้นไม้เป็นอะไรต่างๆนะครับก็ราบเป็นหน้ากรองนะครับด้วยความเร็วลม 200-300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะไปที่ไหนก็คงไม่เหลือนะครับนี่คือเฮอริเคนที่เข้ามาถล่มทลายในเปอร์ริโกท่านก็ดูนะกล้วยหมดเกลี้ยงอย่างนี้นะครับก็ปีนี้ก็ไม่รู้จะเอากล้วยที่ไหนมาส่งออกนะครับราบเป็นหน้ากรองนะครับก็น่าจะผมว่าน่าจะอะไรเขาเรียกว่าตัดทิ้งนะนี่ครับก็มาเก็บแล้ว คือกล้วยหอมนั่นรู้แล้วมันคือกล้วยหอมที่จะตรงขายต่างประเทศขายเป็นกล้วยขายเป็นหลักเลยครับเป็นหลักเป็นรายได้หลักก็ปรากฏว่าโดนพายุเฮอริเคนชุดนี้ถล่มทลายย่อยยับเสียหายทีเดียวนะครับนี่คือผมให้ดูในภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานั้นถือว่าโชคดีมากนะครับเราไม่มีอะไรเสียหายมากมายขนาดนี้นะครับในแต่ละครั้งในแต่ละหนที่นี่ดูเรื่องราวของซิมบับเวนะครับกองทัพมดของซิมบับเวกำลังขนบุหรี่นะครับขนบุหรี่เพื่อข้ามแดนแบบปิดกฎหมายนะครับไปที่แอฟริกาใต้นะครับซึ่งต้องขนจำนวนมากซิมบับเวเป็นผู้ผลิตบุหรี่รายใหญ่ของแอฟริกานะครับก็เดี๋ยวให้ดูเขาขนกันยังไงนะครับก็คือบุหรี่มันก็คงไม่หนักนะครับก็เลยต้องใช้คนพวกนี้ครับคือคล้ายๆว่าขนเถื่อนนะครับบุหรี่เถื่อนเข้าประเทศในแอฟริกาใต้นะครับจากซิมบับเวนะครับท่านดูเขาเรียงกันไปเขาวิ่งกันไปตรงนั่นแหละครับตามใจแดนนี่คือโลกมนุษย์นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในสิ่งที่เขาห้ามปรามไม่ทำแต่ด้วยความยุ่งยากด้วยความอยากจะมี
รายได้ที่เขาต้องทำนะครับก็ต้องทำก็เกิดเรื่องกันอย่างนี้ครับต้องตามไล่ตามจับกันนะครับในเม็กซิโกนั้นก็ 7.5 เมกะจูลเมื่อวานก็ได้นำเสนอไปแล้วท่านดูนะครับในขณะที่ท่านอยู่เฉยๆนิ่งๆอยู่ก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมานะครับก็มันไม่รู้ทำไงนะครับอยู่ๆเขาต้องหนีกันออกมาด้วยพื้นฐานของคนที่นี่ก็จะรู้ตัวดีนะครับว่าต้องทำอย่างไรหลังจากที่เจอพายุแล้วนะครับพายุเข้ามาบ้านโยกบ้านพังบ้านกลอนแล้วมันไม่ได้หมายความว่าจะมีพายุเข้ามาอย่างเดียวนะครับก็เกิดสึนามิบ้างอะไรบ้างติดตามเข้ามาน้ำเข้ามาท่วมถล่มทลายนะครับคือแผ่นดินไหวมันไม่รู้จะหลบไปทางไหนนะครับเกิดแผ่นดินไหวมาเราไม่รู้จะหลบไปทางไหนไม่รู้ว่ามันจะหนีไปทางไหนนะแล้วมันจะหยุดเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่คาดการณ์ได้ยากนะครับและจะเกิดขึ้นวันไหนอย่างไรนี่ก็คาดการณ์ไม่ได้ไม่เหมือนพายุนะครับพายุนี่เราคาดการณ์ได้ว่ามันน่าจะเกิดวันนั้นเกิดวันนี้นะครับเกิดขึ้นมาแล้วเดินทางด้วยความเร็วเท่าไหร่มันน่าจะถึงบ้านเราถึงณเมืองนี้ตำบลนี้เท่าไหร่อย่างในญี่ปุ่นนั่นก็อพยพผู้คนถึง4 ล้านคนออกนอกเมืองไป 1.9 ล้านครอบครัวนะครับเดินทางออกไปเพื่อหนีความร้อนแรงของพายุนันมาดอนที่เข้าไปถล่มญี่ปุ่นเมื่อ2 วันที่แล้วนะครับเนี่ยท่านดูในลักษณะของแผ่นดินไหวนะมันโยกก่อนเนี่ยท่านไม่รู้จะหนีไปไหนนะ ไม่รู้จะหนีไปไหนไม่รู้จะหนีอะไรยังไงนะครับแผ่นดินไหวนั้นก็บ้านเราถือว่าโชคดีมากนะครับไม่มีแผ่นดินไหวไม่ได้บ่อยนะครับเนื่องจากเราไม่ใช่ประเทศเกาะนะครับนี่ท่านดูในห้างต่างๆนะอยู่ๆมันก็กราดเคลื่อนลงมาแผ่นดินมันไหวโยกกรอนหล่นลงมาหมดนะนี่คือความร้ายแรงของแผ่นดินไหวในเม็กซิโกนะครับ 7.5 เมกะจูลนะฮะสำหรับโควิด-19 นั้นวันนี้เราก็ประกาศกิจจานุเบกษาเรื่องราวของการที่จะให้เป็นโรคประจำถิ่นที่ก็เฝ้าระวังอย่างเดียวนะครับก็คือคนก็เป็นน้อยลงนะครับวันนี้ถ้าเราดูสถานการณ์ทั่วโลกโควิด-19 นั้นหลังจากที่ระบาดมาถึงวันนี้ก็2 ปีเข้าเดือนนะครับเราก็จะพบว่าการติดเชื้อของผู้ป่วยที่ติดเชื้อสะสมรวมแล้วในโลกใบนี้618,46,174 คนวันนี้ก็ยังมีคนติดเชื้ออีก 4,000 กว่าคนนะครับต่อวันการเสียชีวิตของผู้คนเสียชีวิตไปแล้วนะครับในโลกใบนี้จากโควิด-19 นะครับถึงการเสียชีวิตของผู้คนในโลกใบนี้จากโควิด-19 นั้นเสียชีวิตไปแล้ว 6,533,223 คนนะครับทั่วโลกนะครับณเวลาวันนี้นะครับทั่วโลกยังเสียชีวิตอยู่ถึง 1,058 คนนะครับจาก618 ล้านคนที่ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตไป6,500,000นั้นเราก็ยังมีคนเจ็บคนป่วยที่หลงเหลืออยู่ในโรงพยาบาลนะครับที่ต้องดูแลที่ต้องรักษาอยู่ถึง14 ล้านคนนะครับตอนนี้มีคนที่อาการหนักอยู่ทั่วโลก 40,000 กว่าคนนะครับก็คงจะต้องเสียชีวิตทั้งหมดนะครับรวมทั้งสำหรับในบ้านเรานั้นก็วันนี้เราเดินทางมาการติดเชื้อสะสมถึง 4,675,532 คนนะครับการติดเชื้อวันนี้ก็เพิ่มขึ้น 1,129 คนจริงๆก็มากกว่านี้นะแต่ว่าเขาไม่มารายงานตัวคืออาการไม่หนักแล้วก็รักษาเองได้แล้วก็กินยาอะไรก็หายไปนะครับส่วนคนที่อาการหนักก็คือผู้ที่สูงอายุและมีโรคประจำตัวอันนี้คือหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องเข้าสู่กระบวนการรักษายอดมันจึงเห็นได้ว่าเรามียอดของการติดเชื้อสะสมวันนี้นะครับที่เข้ามา
รักษาอยู่ในโรงเพิ่มเติมขึ้นมา 1,129 คนนะครับเรามีคนเจ็บคนป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลณเวลานี้ 8,731 คนข้อถือว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนั้นเรามีคนเจ็บคนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลวันนี้นะครับวันที่ 21 กันยายน 2515 นั้นนะครับ 2514 นั้นนะครับเรามีคนเจ็บคนป่วยอยู่ถึง131,000 คนนะครับวันนี้เรามีแค่ 8,000 กว่าคนในรอบ1 ปีผ่านมาจากนี้นับต่อยหลังไป1 ปีข้อยอดของการติดเชื้อก็ลดลงไปเยอะนะครับปีที่แล้วนั้นเราเสียชีวิตต่อวันนั้น301 คนนะครับวันนี้ก็ยังดีเราเสียชีวิตแค่13 คนเท่านั้นนะครับนี่คือเรื่องสถานการณ์ที่ดีขึ้นเยอะแล้วสำหรับโควิด -19 ในประเทศไทยและโควิด -19 ทั่วโลกนะครับยอดของการติดเชื้อก็ลดลงยอดของการเสียชีวิตก็ลดลงตามนะครับไงก็สำหรับค่ำคืนนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านทุกสถานีนะที่เข้าติดตามรับชมเรื่องราวใน Facebook ไลค์กันมา ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับถึงจะมาเร็วไปนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมอยากเรียนท่านว่านะครับ หลายท่านก็ยังอาจจะมาไม่ทันนะก็ต้องมาทันแล้วก็ดูย้อนหลังดูติดตามใน YouTube ผมได้ลงไว้ใน YouTube ก็พิมพ์ชื่อเข้าไปแล้วก็ไปติดตามดูนะว่ากันไว้ด้วยเรื่องอะไรนะครับสั้นบ้างยาวบ้างนะครับก็เพื่อจะได้นำเรื่องราวเหล่านี้มาฝากบันทึกเรื่องราวไว้นะครับใน Facebook บ้างใน YouTube บ้างเพื่อจะได้ไม่หลงไม่ลืมไม่หายไปนะครับในสารระบบแต่ปรากฏว่าใน Facebook ก็หายเหมือนกันพอหลายวันเข้า Facebook มันตัดเรานะมันตัดเลย มันไม่เราใจเฟซนั้นเฟซนี้ของสารพัดนะครับของฟรีก็ธรรมดานะครับเจ้าของเขาก็เห็นว่าคุณใจมากไปก็ต้องตัดตอนบ้างอะไรบ้างนะ ต้องให้ใจน้อยลงมาหน่อยอะไรประมาณนี้คนอื่นใจบ้างวันนี้คือทรัพยากรของโลกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับก็ผมได้ลงเรื่องราวไว้หลายวันแล้วนะครับว่าอย่ารอในคาดหวังในเรื่องบางเรื่องนะครับเดี๋ยวผมไม่ฟังเพลงสุดท้ายก่อนนะครับแต่ค่ำคืนวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกสถานีนะครับอย่าได้เสียฟันคนไทยไม่เคยทิ้งกันบ้านใครบ้านมันไปก่อนตอนนี้โรคร้ายข้ามชาติกำลังระบาดหนักขึ้นทุกทีเราต้องร่วมสามัคคีเพื่อหาวิธีป้องกันหยุดเชื้อเพื่อชาติทางการประกาศร่วมมือร่วมใจไม่ว่าอยู่แห่งหนใดกักตัวเองไว้อย่าไปสังสรรค์ประคองชีวิตข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันคุณหมอและนางพยาบาลทุกคนต้องการแค่กำลังใจอย่าไปโทษกันขอให้เข้าใจเรื่องราวข่าวสารปิดเมืองคือมาตรการให้คนอยู่บ้านสกัดโรคร้ายพี่น้องร่วมชาติอย่าได้ประมาททำไม่สนใจเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยเรามาร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ศาสตร์ร่วมมือร่วมใจ ไม่ว่าอยู่แห่งหนใดกักตัวเองไว้ อย่าไปสังสรรค์ประคองชีวิตข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน คุณหมอและนางพยาบาลทุกคนต้องการแค่กำลังใจ อย่าไปโทษกันขอให้เข้าใจเรื่องราวข่าวสารปิดเมืองคือมาประกาศให้คนอยู่บ้านประกันโรคร้ายพี่น้องร่วมชาติอย่าได้ประมาททำไม่สนใจเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยเรามาร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ